นะมีคำสั่งสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับแนะนำแบบเจนซีสิแนะนำเจนซีด้วยเหรอแนะนำเจนซีเขาทำกันยังไงหรอเจนซีผมมีตัวอย่างให้ดูไหมครับแจนจริงมาแจนจริงคนกันจริงเหรอเจนซีปกติเจนซีเขาแนะนำตัวกันยังไงมีความสุขพวกเราสวัสดีครับเงี้ยเหรอสวัสดีครับผมคริสครับพี่สิงใครนะแล้วใครเขาทำไงเที่ยวแบบอ๋อเล็กชิโนสวัสดีครับพวกเราไลแคนครับเงี้ยเหรอผมไม่มีความมั่นใจพอที่จะทำแบบน้องเขาเลยครับอันนี้ที่แนะนำตัวครับสวัสดีครับคริสครับสวัสดีครับสิงโตครับผมนี่อันนี้คือคลาสสิกแบบคลาสสิกเลยแล้วจำได้ไหมตอนโซตัสอะในซีนอะแนะนำตัวยังไงนะตอนที่แนะนำเป็นพี่อาทิตย์จำได้ปะจำได้เพราะว่าผมพูดบ่อยมากคิดจำไม่ได้พี่ถึงพูดให้ฟังก่อนผมก้องพบรหัส0062ครับใช่ปะน่าจะไม่ได้ประมาณนี้ส่วนพี่คิดเป็นพี่วาพี่อาทิตย์ต้องยังไงคุณผมพูดจริงนะผมจำไม่ได้ว่ะไม่ให้ใครยืนอยู่ไม่ได้ฟังพี่คิดไม่ได้ฟังทีเซอร์ที่ตัดคอนเสิร์ตเหรออ๋อคืออันนั้นใช่ไหมผมอาทิตย์เป็นรุ่นพี่คณะวิศวกรรมศาสตร์ชั้นปี 3ของพวกคุณทำเสียงผมมีหน้าที่ดูแลพวกคุณตลอด1ปีเพื่อให้พวกคุณมีระเบียบวินัยและอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละประมาณนั้นผมนานมากเลยครับทุกคนพี่นึกสภาพว่าช่วงนั้นที่ถ่ายอ่ะมันยังมีเสียงมันยังมี energy ในการแบบผมมันไม่ได้ใช้เสียงช่องเนี้ยมาเป็นแบบนานแล้วเหมือนกันครับเอาจริงพูดตรงคือเขินที่จะทำแต่ซึ่งวันนี้เรามาโปรโมทสดได้สิคือไม่ได้เจอกับพี่อาทิตย์นานมากแล้วพี่สิงห์ก็คงไม่ได้เจอกับก้องพบนานมากเหมือนกันนานมากใช่ก็เลยแบบเขินที่จะแบบว่าเอาเขามาอยู่ในร่างนิดนึงไม่ไปพี่เอากลับไปมันต่างคาแรคเตอร์เราพี่อาทิตย์กับก้องพบมันต่างกันเรา2คนเลยป่ะของผมว่าต่างมากเพราะว่าช่วงที่เวิร์กช็อปช่วงก่อนเปิดกล้องโซตัสครั้งแรกเนี่ยใช้เวลาเวิร์กช็อปปีนึงเพื่อปรับบุคลิกภาพผมให้ใกล้เคียงกับกล้องพบมากที่สุดจริงๆคือทั้งคู่อ่ะไม่ตรงแคสสุดๆเลยไม่ตรงแคสกับอาทิตย์กับกล้องพบในนิยายแบบสุดโต่งมากๆแล้วก็ตอนที่ประกาศแคสครั้งแรกตอนสมัยยังไม่ได้มาอยู่ในแกรมมี่เลยอ่ะก็โดนดราม่าเยอะมากครับไม่ตรงปกใช่ว่าแบบพวกเราไม่ตรงกับแฟนนิยายอะไรอย่างเงี้ยครับแฟนนิยายเขาก็จะแบบว่าเฮ้ยเขาคนนั้นน่าจะดูตรงกว่าไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยใช่เพราะว่าจริงพี่อาทิตย์คือไว้หนวดเซอร์ซึ่งตอนนั้นผมพยายามไว้นะทุกคนผมพยายามไว้อยู่6 เดือนขึ้นมา2 เส้นคือเป็นหนวดแบบล้อมแหลมอะก็เลยแบบไม่ตรงแล้วของกล้องพบก็จะแบบเรื่องความสูงอันดับหนึ่งแล้วเรื่องความสูงขาวตีใช่ดูเป็นลูกคุณหนูแล้วพี่นึกสภาพผมอะลูกคุณหนูเมื่อ10 ปีที่แล้วด้วยนะเข้าใจอย่างนี้อ่ะก็มันก็ยอมรับว่าตัวเองแบบไม่ค่อยตรงขนาดนั้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วว่าคนที่เลือกเรามาจริงๆอ่ะก็คือพี่พลอยพี่กุ๊กพี่ที่แบบว่าเป็นทีมงานที่แบบว่าเขาเห็นว่าเราแบบเหมาะสมจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆมันมีสลับตอนแรกมาหมายถึงว่าคิดไปแคสเป็นกล้องพบบ้างไหมหรือว่าตอนคิดแคส2 ตัวเลยครับใช่เพราะว่าแคสรอบแรกรู้สึกจะเป็นกล้องพบด้วยครับแล้วก็พอมาแคสรอบที่2ที่มาเจอกับพี่สิงห์ตอนนั้นมีกันอยู่3 คนมีพี่สิงห์กับมีอีกคนนึงใช่แล้วก็คิดจะได้แคสเป็นทั้งอาทิตย์กล้องพบให้กับทั้งพี่สิงห์แล้วก็อีกคนนึงอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตอนนั้นเหมือนเราก็ยังเลือกกันไม่ได้ว่าใครจะเป็นบทอะไรอะไรเงี้ยครับใช่ไหมของพี่สิงห์แคสเป็นตัวอะไรของผมแคสเป็นพี่อาทิตย์ตั้งแต่แรกเลยเป็นพี่อาทิตย์เริ่มมาผมแคสช่วยบทพี่อาทิตย์มาเจอคริสผมโดนปรับให้เป็นกล้องพบมันต่างกันไหมต่างมากก็สมัยนั้นวะแล้วเมื่อกี้มันใช้คำนั้นได้ใช้คำนั้นได้สมัยนั้นยังไงสมัยนั้นเมื่อตอนนั้นมันเป็นยังไงไม่ต่างกันเมื่อตอนนั้นสมัยนั้นก็คือผมจบจากการเป็นพี่อบรมหรือพี่วากจบมาปีนึงแล้วป่ะมาปีนึงแล้วก็คาแรคเตอร์ต่างๆอะไรเงี้ยเราก็ยังแบบสามารถเอามาใช้ในการแคสเอาประสบการณ์เรามาใช้ได้อะไรเงี้ยครับใช่ก็เลยแคสเป็นพี่อาทิตย์แล้วพอต้องปรับบทให้กลายเป็นว่าลองมาแคสเป็นกล้องพบซึ่งเป็นปี 1อ่ะมันแอบยากอยู่เหมือนกันเพราะว่าต้องมานั่งแบบทำบุคลิกที่แบบผมจำได้ซีนนั้นเป็นซีนไอกะเพรากับไข่ดาวผมจำได้แล้วก็ไอซีนนั้นอ่ะเป็นซีนที่เราต้องสลับกันทั้งคู่
ผัดกันเล่นอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ซึ่งตอนนั้นผมมาเก็ตกล้องภพบมากกว่า เพราะว่ามันเป็นซีนที่กล้องภพบจะยียวนกวนประสาทพี่อาทิตย์แย่ซึ่งเราเป็นคนขี้แย่อยู่แล้ว เราก็เลยแย่เขาได้ แต่ว่าพอต้องมาเป็นพี่อาทิตย์ที่ต้องนิ่งขึมอ่ะตอนนั้นคิดก็เป็นพี่วากในมหาลัยเหมือนกันแต่ว่าพอมันไม่ใช่บทวากอ่ะผมดันไม่เก็ตแต่พี่สิงห์เขาดันเก็ต ผม ว่าความนิ่ง จะ ต้องเป็นยังไง แคสด้วย อะไรเงี้ยก็เลยตอนนั้นแบบทำไมเราไม่เป็นกล้องภพวะพี่สิงห์ก็ทำไมเขาไม่เป็นพี่อาทิตย์วะหรืออะไรแบบเนี้ย ได้คำตอบอย่างวันเนี้ย ก็ได้คำตอบแล้วฮะได้คำตอบแล้วว่าก็อย่างเงี้ยถูกแล้วครับครับ มีถามเขาไหมว่าทำไมพอมันประสบความสำเร็จก็จริงแต่เราก็ต้องมีคำถามเขาจะว่าแล้วทำไมถ้าวันนั้นเราได้เล่นอันนั้นมันรู้สึกว่ามันก็ต้องมีคำถามคาใจ ผมถามพุ่มกับตั้งแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จเลยด้วยฮะ เอาวะ ถามตั้งแต่วันที่เขาเลือกให้เลยด้วยว่า มันจะเวิร์กไหมเหรอหรือว่า ผมถามเขาว่าทำไมผมถึงได้เป็นพี่อาทิตย์ เออ ทำไมพี่สิงห์ถึงได้เป็นกล้องภพเพราะตอนนั้นน่ะใจผมคิดว่าผมได้เป็นกล้องภพแล้วผมได้เป็นกล้องภพแน่ๆใช่แล้วพี่สิงห์ก็ได้เป็นพี่อาทิตย์แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาเป็นเฮดวาร์กด้วยไงพุ่มกับเขาก็ให้เหตุผลมาว่า ผมดูตัวใหญ่กว่าพี่สิงห์ อ๋อตอนนั้นพี่สิงห์เขาไอ้นี่ อืม สลิมฟิต ใช่ผมดูตัวใหญ่กว่าพี่สิงห์น่าจะปกป้องพี่สิงห์ได้ดูเป็นรุ่นพี่ดูเป็นพี่วากแค่นั้นเลยฮะ เรามีความคิดอย่างนั้นมา ไม่ แต่ว่าพอได้อยู่กับตัวละครเป็นนานๆน่ะผมเข้าใจแล้วว่าอ๋อจริงๆแล้วเคกับเมย์มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะ คือพี่อาทิตย์เนี่ย เอ๊ะกับเมย์ ผมเข้าใจว่า วันนั้นยังไม่มีคำนี้นะ ใช่คือผมเข้าใจว่าพี่อาทิตย์จะเป็นถ้าพูดในยุคนี้นะ ผมเข้าใจว่าพี่อาทิตย์เป็นเมะนะตอนแรกอะ ใช่ ตอนแรกผมเข้าใจแบบนั้นใช่แต่ว่าพออยู่กับตัวละครไปนานเข้าใจแล้วว่าจริงๆแล้วฝ่ายที่ถูกดูแลมากกว่า เอาไปที่ดู พี่อาทิตย์ถูกดูแลมากกว่าในอีกมุมหนึ่งเขาเป็นแค่รุ่นพี่ที่ดูแลรุ่นน้องเฉยๆแต่ในความสัมพันธ์ของตัวละคร2ตัวกล้องภพดูแลพี่อาทิตย์มากกว่านะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจแล้ว จริงๆมันยากวันนั้นที่พอเล่นด้วยกัน แล้วมันจะต้องแสดงให้ออกว่าใครเป็นเมย์ใครเป็นเค ตอนนั้นไม่คิดเรื่องนั้นเลย สมัยนั้นยังไม่มีใครแบบมานั่งฟิกซ์เรื่องนั้นนะครับ มาคิดเรื่องเนี้ยตอนโซตัสเอส อ๋อ แต่ว่าตอนแค่โซตัสเดอะซีรีส์เลยอ่ะไม่ได้คิดเลยครับ ใช่ แล้วรู้สึกว่าโซตัสในของเรามันเป็นการสร้างตำนานในทุกๆอย่างหมายถึงว่าเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกของเป็นซีรีส์วายที่แบบดังแล้วทุกคนแบบว่ารู้ว่าเนี่ยมันมีเรื่องอย่างนี้อยู่ ตอนนั้นที่ทำงานไปเราไม่เคยคิดด้วยซ้ำว่ามันจะ จริง ดังหรือว่า ตอนนั้นแค่ ะไร หาที่ออนให้ได้ก็ดีใจแล้วครับ มันเป็นไงบ้างเราดิมันมีปรากฏการณ์อะไรบ้างที่รู้สึกว่าภาพจำก่อนที่มันจะ ความยากลำ ดั บาก ง ใน อะ วันนั้น ความยากลำบากว่าอุ้ยวันจะเป็น มันมหากาพย์มากเลยนะอันเนี้ย มันมีแววว่าจะไม่ได้ออนมันมี เล่านี่เล่าแต่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น คือตอนพอเราแคสรอบที่2กันเสร็จใช่ป่ะแล้วที่ผมเป็นพี่อาทิตย์แล้วพี่สิงห์เป็นกล้องภพแล้วก็นักแสดงคนอื่นๆในเรื่องทั้งหมดก็ถูกวางเซตไว้หมดแล้วอะไรเงี้ยครับแต่ตอนนั้นเรายังไม่มีที่จะออนเลย ใช่ เพราะว่ามันเป็นสำนักเขียนนะเขาซื้อมาทำแต่ว่าสำนักเขียนเขาก็จะไม่ได้มีช่องออนแอร์อะไรเงี้ยครับก็ไม่รู้จะไปออนที่ไหน แล้วผมก็ถามคือเราแคสเขาบอกว่าเราผ่านแล้วเราก็ดีใจที่เราได้ทำงานอะไรเงี้ยเราก็ถามเขาตลอดเมื่อไหร่จะเปิดกล้องครับเมื่อไหร่จะได้ทำงานครับอะไรเงี้ย อัปเดต มันอยากทำงานอ่ะใช่ป่ะแล้วเขาก็ยังบอกว่าเนี่ยยังหาที่ออนพี่กุ๊กอ่ะ ยังเวิร์กช็อปยัง เออ ทำอะไรต่ออะไรกัน ยังเปิดกล้องสักทีเหรอ ยังไม่เปิด ยังไม่เปิด แต่ว่านัดเวิร์กช็อปการแสดงอยู่ 6 เดือน เรื่อยๆนะ ใช่6 เดือนที่เราเวิร์กช็อป เข้าเส้นเลือดเลย6 เดือน เวิร์กช็อปจนอิ่มแล้วอะอิ่มแบบเมื่อไหร่จะได้ จบแล้ว เอา นะ ไปใช้สักทีเมื่อ เป็ ไหร่ นค จะ รั้ง เอา แร ไป ก สักที ที่เป็นครั้งแรกในการทำงานของเราด้วย แล้วก็ตั้งแต่ทำงานมาตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนเนี้ยนั่นเป็นครั้งแรกที่เราเวิร์กช็อปนานมากขนาดนี้แล้วเป็นการเวิร์กช็อปที่เข้มข้นแบบเข้มข้นเลยครับปรับบุคลิกผมหมดเลย ใช่ครับแล้วก็จำได้ว่าตอนนั้นเราเรียนกันอยู่ที่มอเกษตรใช่ไหม ใช่ แล้วพอเรียนเสร็จปุ๊บวันนั้นพี่กูก็บอกว่าเดี๋ยวเข้าตึกแกรมมี่แล้วก็เฮ้ยเข้าตึกแกรมมี่เขาไปทำอะไรอ่ะก็เลยตามเข้าไปดูกันสุดท้ายก็คือเข้าไปเจอพี่ถาเลย แล้วก็บอกว่าเนี่ยโอเคพี่ถาจะสนับสนุนเรื่องนี้ซื้อเรื่องนี้เข้ามาจะได้ออนแอร์ใน JMTV อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตอนนั้นคิดก็ยังไม่เข้าใจว่าแบบยังเข้าใจว่าเราจะมีช่องของ JMTV อยู่เลยอ่ะที่ยังไม่รู้ว่า JM25 ช่องวันอะไรเงี้ยตอนนั้นก็ยังไม่ทราบอะไรเงี้ยครับสุดท้ายโอเคเราได้มาออนปุ๊บก็มีการเข้าไปคุยกันใหม่แล้วก็เวิร์กช็อปใหม่อีกรอบนึง ใช่ จาก6 เดือนนั้นก็ 6 เดือนนั้นก็คือเวิร์กช็อปใหม่อีกใช่ แค่เปลี่ยนสถานที่เวิร์กช็อป แค่เป็นสถานที่เวิร์กช็อปแล้วก็เปลี่ยนเซตนักแสดงใหม่ อ่า นักแสดงที่ ใช่ ที่แสดงร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้เจอกับพวกพี่ออฟได้เจอกับการสมายได้เจอกับพี่นิวน้องนีนอะไรอย่างเงี้ยได้เจอกับแจนอะไรอย่างเงี้ยครับ มันใจแป้วมากับการที่แบบว่าพอเลือกเราเสร็จแล้วกว่าจะเวิร์กช็อปเสร็จแต่ว่าไม่มีวันเปิดกล้องไม่มีช่องออน คิดว่าเราจะได้ไปไหมหรือว่าเราควรตัวเปลี่ยนตัวไหม ตอนนั้นคือเพื่อนๆก็ตื่นเต้นเพื่อนๆในมอคิดอะตื่นเต้นด้วยมากๆที่เราได้ทำใช่แล้วก็พอผ่านไปนานๆเพื่อนเริ่มแซวแล้วเป็นไงล่ะมึงโดนดองแน่นี่โดนตอนนั้นอะยุคนั้นมันเป็นยุคที่แบบ โดนหลอก ใช่ คิดว่าเราโดนอะไรมากกว่ากัน ผมคิดว่าน่าจะโดนดองผมเชื่อว่าพี่กุ๊กไม่หลอก อ๋อ ใช่คิดว่าน่าจะแบบว่าก็คงแบบว่าได้เข้ามาอยู่ในสังกัด แต่ก็รอผลงานอื่นๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะยุคนั้นมันมีข่าวเรื่องการแบบว่า
ยุคนั้นค่อนข้างจะมีข่าวเรื่องการโดนหลอกเข้าวงการเยอะ เออ โดนดองก็เยอะอะไรอย่าง โด เงี้ น ย เซ็น ครับ สัญญาค้างไว้หรืออะไรแบบนี้ครับตอนแรกก็แบบหรือว่ามันจะเป็นแบบที่เพื่อนเราแซววะ ผมนี่ใจคิดแล้วว่าถ้าเขาเปลี่ยนตัวนักแสดงก็ไม่เป็นไรมันคืองานแรกของเรา แต่ว่าก็เสียเวลาอยู่เหมือนกัน คิดไหมว่าถ้าเรื่องนั้นมันไม่ได้เปิดเราจะไปทำอาชีพอะไรกันตอนนั้นนะ ทุกวันนี้จะแบบว่าห้อยบัตรตอกบัตรเข้าออฟฟิศ ผมนี่เตรียมสอบสจวตอยู่ช่วงนั้น จริงๆ ผมอยากเป็นสจวต อ๋อแล้วพอมาที่แกรมมี่เราเจอพิธา ครับ ได้คุยอะไรกัน พี่สิงห์คุยว่าไง ของผมเหรอ จำได้ไหม ของผมก็พี่ถาก็ให้มาเซ็น อืม ให้มาเซ็นกับ JMTV เพราะว่าสุดท้ายตัวซีรีส์มันถูกออนใน อ๋อมันไม่ได้เป็นแค่สับสนอย่างเดียวคือก็ต้องมาอยู่ในสังกัด จะอยู่ในสัง ใช่ กัด เพราะว่าเรา ด้วยลย รับบทนำด้วยอะไร ใช่ เงี้ยเขาก็แบบว่าอยากต่อยอดเราเข้าไปครับผม ของคิดช่วงนั้นเป็นช่วงที่ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่คิดแบบว่าเดินสายแคสงาน เพราะว่าแบบอยากหารายได้เสริมแบบส่งตัวเองเรียนอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะครับแล้วก็ก่อนที่จะมาโซตัสโซตัสคืองานท้ายๆแล้วน่าจะแบบ28 29แคสไปแบบเกือบ30 งาน ซึ่งมันจะมีอยู่งานหนึ่งที่ผมได้มาที่ตึกแกรมมี่ก่อน ได้มาแคสก่อนแล้วตอนนั้นผมจำได้ว่าผมมากับพวกไม้ชินเนี่ย ใช่ไหม แล้วก็แบบว่าภาวนาแบบผมยืนไหว้อยู่ตรงไอ้ตัวสอนแกรมมี่ว่าแบบขอให้ได้งานทำที่นี่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไหว้ป้า แล้ว ใช่ว่าไอ้ป้ายตัวสอนข้างหน้านั่นน่ะ สารพระภูมิอยู่ข้าง สารพระภูมิข้างไม่ไหว้สารพระภูมิ ๆแต่ไหว้ป้า ไม่คิดว่าพระพรหมเขามาเสมองเราหรือว่าไง เขาคงแบบชะเง้อมองดูแล้วอ๋อไปไหว้ทำไมตรงนั้นวะ ไอ้นี่มันทำอะไร แสดงว่าตรง GMM ใช่ผมไปยืน กว่า ผมไปยืนไหว้อยู่ตรงนั้นไม่รู้เหมือนกันนะผมไปยืนไหว้อยู่ตรงนั้นแล้วบอกขอให้วันหนึงได้ทำงานที่ซึ่งงานนั้นน่ะก็คือไม่ได้ แล้วก็กลายเป็นว่า เรามองตึกเรามองชั้นสูงไปหรือเปล่าเพราะพิธาจะอยู่ไม่ได้อยู่ชั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็กลายเป็นว่าไอ้งานนั้นอ่ะไม่ได้ใช่ไหมครับ แล้วก็กลายเป็นว่าโซตัสก็พาให้เราได้กลับมาที่ตึกแกรมมี่อีกรอบหนึ่งผมก็แบบเล่าให้พี่ถาฟังตรงๆเลยว่าจริงๆผมเคยมาที่นี่แล้วนะรอบหนึ่งใช่ครับแล้วก็ ไม่ แบ แล้ว บ ตอนนั้นคือไหว้แล้วบอกเขา บ่นมาบ่นมาบ่น บอก มา เราว่าอะไร ผมบอกแค่ว่าขอให้ได้ทำงานที่นี่ อ๋อ ไม่ได้บอกเขาว่าให้ได้งานนั้น อ๋อก็เหมือนนักเรียนทั่วไปที่แบบไปโรงเรียนอยากเรียน อยากเรียนที่นี่อะไรเงี้ยเราอยากทำงานที่นี่เพราะว่าเราก็แบบชอบศิลปินนักร้องที่อยู่ในแกรมมี่หลายคนไงไม่ว่าเป็นโปรเตโต้บริส ที่ แลม ถาม อะไร จริ เงี้ ง ย ๆเราเห็นสารพระภูมิซ้ายมือเราไหม ไม่เห็น ทำไมสารอยู่ข้างๆทำไมไหว้ป้าย เห็น แค่ถนนเส้นเล็กๆนะ อ๋อแล้วเดินมาปุ๊บริมถนนเลย ใช่เดินมาเห็นปุ๊บเฮ้ยไปมึงไหว้อย่างนั้นแหละเว้ย ใจไหว้ป้ายก่อนเลย ใจไหว้ป้ายก่อนเลยเอ้าไม่แน่นะทุกคนไม่แน่ถ้าเกิดว่าใครได้เห็นลองมาไหว้ดูเผื่อได้บ้างนะ แล้ว ก็เลยกลาย พอเราได้ทำงานเราไปแก้บนตรงนั้นไหม บนบ้าง ไม่ได้บน อ๋อ แค่ขอใช่ขอแบบขอให้ได้ทำงานที่นี่นะครับอะไรอย่างเงี้ยอยากทำงานที่นี่อะไรอย่างเงี้ยครับอืม พอเจอพี่ถาแล้วชีวิตมันดูสว่างขึ้นมาหมายถึงว่าหมายถึงว่าแบบอุ้ยหรือว่ามันแบบ เฮ้ยผมกลับบ้านไปวันแรกผมนอนไม่หลับเลยนะ ว่า คือเขาแบบว่าจะให้เรามาทำงานที่นี่ตามที่เราเคยแบบว่าคิดเอาไว้อะใช่ ผมดีใจมากตอนนั้นน่ะดีใจมาก ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่ว่าผมก็แค่รู้สึกว่านั่นหมายความว่าเราอยู่ในสังกัดของ GMTV หรือว่า GM ตอนนั้นยังไม่รู้จักคำว่า GMTV เราจะชินกับคำว่า Grammy อย่างเดียวเฮ้ยนี่เราอยู่ Grammy จริงๆเหรอแล้วเราเป็น nobody มากเลยอ่ะยังไงโดนใจคิดไปก่อนว่าเข้ามาเนี่ยยังไงก็คงไม่ได้มีงานเยอะขนาดนั้นอยู่แล้วสุดท้ายแล้วมันกระแสช่วงนั้นจะเป็นช่วงโดนดองโดนหลอกอะไรเงี้ยก็กลัวว่าจะเป็นอย่างนั้นกลัวยันจนกระทั่งทำงานเสร็จปิดจ็อบอะผมก็ยังกลัวอยู่เลย อ๋อคือถ่ายเสร็จแล้วแต่รอออยอย่างเงี้ย ใช่ จนกว่าจะได้ออนผมใจผมก็ยังแบบ จะเป็นคนแบบ think of worst case เสมอใช่ แล้วตอนนั้นพอหลังจากที่เราถ่ายโปรโมทเสร็จเราก็มาแถลงข่าวกับพี่ถาครั้งแรกที่แถลงข่าวหน้าตึกที่ตอนนั้นยังมีบวงสรวงกันอยู่เลย แล้วตอนนั้นเหมือน เราเห็นสารพระภูมิแล้วตอนนั้น ตอนนั้นได้เห็นแล้ว แล้วก็เอ้าวันนั้นไม่เห็นมีเลย อ๋ออ อะไรเราไม่เห็นเองอะไรเงี้ยครับแล้ววันนั้นเราแถลงข่าวคู่กับซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องพี่ Secret Love ก็ได้เจอกับเซตของพวกพี่ออฟพวกกันอัดพวกพี่ก้างอะไรพวกเนี้ยครับแล้วเราก็ไม่รู้ว่าพี่ออฟได้เล่นเรื่องนี้ด้วยเนาะเพราะว่าตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้ว่าพี่ออฟได้เล่นเรื่องเราด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เป็นครั้งแรกที่ได้เจอออฟจุมพลแล้วก็พี่ออฟเป็นคนสัมภาษณ์พวกเราครั้งแรกเลยว่าแบบว่าเป็นนักแสดงใหม่ใช่ไหมชื่ออะไรมาในผลงานอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วครั้งแรกที่เจอพี่ออฟผมก็นึกในใจพี่คนนี้แม่งกวนตีนแน่นอน เหมือนกันเลย ใช่ปะ ซึ่งวันนี้เขาก็ยัง กวนตีนอยู่ ใจผมคิดแวบแรกเลย ไม่ใช่คนดีแน่นอน แต่ครั้งแรกที่ผมเจอพี่ออฟผมคิดเลยนะแบบคนเนี้ยต้องเป็นพี่กูแน่นอน เพราะมีความแบบกวนๆคล้ายๆกันอะไรเงี้ยผมล็อกเป้าคนนี้ไว้ก่อนเลยนะตั้งแต่ครั้งแรกที่มาสัมภาษณ์อะไรเงี้ยเพราะเขาแบบคุยแบบกวนตลอดอะแบบว่าเขาอัธยาศัยดีอะไรเงี้ยครับใช่ก็ได้เจอพี่ออฟเป็นครั้งแรกแล้วก็ได้มาเจอกันในซีรีส์อีกทีหนึ่ง ก็ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่เจอพี่ออฟพี่นิวพี่กันอะไรเงี้ยครับผม
โอ้พี่อันนี้เหมือนลำลึกความหลั ก็ งเลย ไม่ก็ต้องเข้าวงการมาไงเข้ามายังไงฝันว่าจะเป็นโซตัสไงมันนี่ไง ซึ่งนั่นคือภาพแรก แล้วก็ในยุคของเราตอนนั้นไอดอลของพวกเราเลยน่าจะเป็นพี่พุทธ พี่จิตติพูด ใช่ใช่ เป็นตึกแตก ตึกแตกไง ตึกใช่ใช่แล้ว พี่เสือไง แล้วเราก็จะว้าวมากเอาวันนี้เหรอครับ อายุ40ด้วย Happy Birthday เขาพูดแล้วว่า พี่ไม่ต้องอ๋อโอเค กังวลเรื่องอายุไม่หมด ผ่านมานานแล้วเหมือนกันเนาะ มันนานอยู่แล้ว ครับ กี่ปี ก็ปีนี้เข้า10แล้วยังที่ยัง ไม่ ถ้าใน กี่ปีไหน ยังไม่ถึง โซตัสน่ะ อ๋อสิบ โอ้ยจริงๆ10มันน่าจะเกินด้วยป่ะ เกิน เกิน ก่อนอะ 10คือเขานับ10จากวันที่เรา วัน on air วันออนแอร์ แต่วันที่เราเวิร์กช็อปไป6 เดือน ย้อนกลับ แล้วพี่ต่อไปอีก โอ้ย้อน อีก ใช่ ใช่ 12 ปีป่ะ เอาตั้งแต่เจอแฟนคลับครั้งแรกที่ฟิตเนสเซเว่น อ่า ที่ทำการแสดงเวิร์กช็อปครั้งแรกแล้วเจอแฟนคลับครั้งแรกจำได้ป่ะรวมพลครั้งแรกอ่ะ เออ อันนั้นน่าจะเกิน เกิน10 น่าจะ อั 11 เกิน10 เออ โดยประมาณ ตอนที่เราแสดงเราคิดว่าคนเขาจะรู้จักไหมว่าโซตัสคืออะไร คือคิดอะรู้สึกว่าคนรู้จักโซตัสแน่ๆเพราะช่วงนั้นกระแสโซตัสแรงมา แร ก งมาก ทั้งบวกและลบนะคือหมายถึงว่าระบบโซตัสในมหาวิทยาลั การ ย รับน้องอะไร มันเป็นช่วงนั้นพอดีอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราน่าจะเป็นรุ่นผมเป็นรุ่นน้องพี่สิงห์ ท้ายๆ ผมเป็นรุ่นสุดท้ายพอดีที่แบบในมหาลัยมอเกษตรมีการวากอะไรเงี้ยครับเพราะว่ากระแสมันแรงมากอะไรเงี้ยเลยคิดว่าคนรู้จักโซตัสอยู่แล้ว แต่ว่าคือตอนนั้นผมก็ยังไม่เข้าใจซีรีส์บอยเลิฟซีรีส์ BL หรืออะไรแบบเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่ามีคนดูซีรีส์แบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเรารู้แต่ว่ามีแฟนนิยายครับเพราะว่าแฟนนิยายมาให้กำลังใจตั้งแต่วันแรกที่เวิร์กช็อปที่ฟิตเนสเซเว่นก็คือว่าเราเจอแฟนนิยายก่อน ใช่ ใช่ตอนนั้นก็ว้าวมากนะผมก็ทำตัวไม่ถูกนะคือแบบว่าเรารวมพลกันครั้งแรกใช่ป่ะตอนนั้นยังไม่ได้ตั้งชื่อว่ารวมพลเลย ก็คือว่าเจอแฟนคลับยังไม่มีชื่อ เจอแฟนคลับ เจอกันแล้วแฟนคลับก็ล้อมพวกเราเป็นแบบครึ่งวงกลมเราก็ยืนอยู่ตรงกลางแล้วเขายื่นโทรศัพท์ให้ผมว่าให้ทำไม ไม่ขาย ให้เอากลับบ้านหรืออะไรเงี้ยเขาก็ยื่นเงินให้เต็มเลย แล้วเขาบอกอ๋ออันเนี้ยยื่นมาเพื่อให้เราอ่ะถ่ายกดถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่พีกว่านั้นคือขอลายเซ็นแล้วไม่มีลายเซ็นอะผมแบบ ขอลายเซ็นแล้วก็ยังไม่มีลาย เต้น เซ็น วิ่งอยู่แบบ ตอนนั้นพี่เขียนอะไรไปผมเขียนพีรวัตรแสงโพธิรัตน์เลย ชื่อสิงโตหรือปราชญา ครับเหมือนเส้นแบบธุรกรรมทาง มัน การ ไม่ เงิ มี น จริงๆพี่ตอนนั้นมันว่างเปล่ามากแล้วแบบพอโดนขอก็เราต้องเซ็นอะไรมันไม่มีจริง แล้วก็ไม่รู้ว่าเราต้องทำตัวยังไงในตอนที่เรายืนอยู่ตรงนั้น แล้วก็แฟนคลับล้อมหรืออะไรเงี้ยครับทำตัวไม่ถูกตอนนั้นเขินมาก ใช่ แต่ว่ามีนักแสดงหลายคน ไม่อย่างที่พี่บอกว่ามันเป็นตำนานเพราะว่า เรื่องหลังจากนั้นเป็นซีรีส์วายก็มีเกียร์มีใส่ท็อปมามีอย่างเงี้ยมันก็เริ่มต้นมาจากเรื่องเราอ่ะเหมือนสารตั้งต้นอ่ะ สารตั้งต้นเลยครับ ใช่ เหมือนใน TikTok เวลาแบบช่วงที่เขามีรับน้องกันน่ะเขาก็จะเอาแบบซีนพวกนี้ไปล้อเลียนแบบขำๆกันใช่ป่ะครับซึ่งจริงๆอ่ะการรับน้องแบบเนี้ยมันมีมาตั้งนานแล้วนะ ตั้งนานแล้ว แต่ว่าคนอ่ะถ้าไม่ได้ตามจริงๆอ่ะก็จะไม่รู้ว่ามันมีการรับน้องแบบนี้ในมหาลัยอะไรเงี้ยครับ ตอนแสดงกังวลอะไรในความเป็นอาทิตย์กับกล้องผม ตอนนั้นผมว่ามันสนุกมากเลยอ่ะเพราะว่าเจอพวกพี่ออฟด้วยเจอพวกการสมายพวกอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่า ตอนนั้นผมไม่ได้คำนึงว่าตัวเองจะแสดงดีหรือไม่ดีเพราะผมก็ยังไม่รู้ว่าที่ทำอยู่มันดีหรือเปล่า แต่ว่าก็สนุกไปกับเพื่อนๆที่เป็นนักแสดงด้วยกันมากๆคือเราเล่นเราแกล้งกันมันเป็น energy ที่มันสดใหม่มากเลยครับบรรยากาศในกองอะไรเงี้ยใช่ ตอนนั้นสิ่งเดียวที่ผมกังวลคือผมกลัวหลุดขำเพราะว่าสมมติว่ากล้องจับหน้าผมอย่างเงี้ยอีข้างหลังกล้องอ่ะคืออีพวกนี้ เล่นกันอย่างเงี้ย ใช่แล้วมันเด็กมากอ่ะมีแบบเปิดก้นให้ดูบ้างใช่มี ก้นใคร ก็ทุกคนในนั้นแหละฮะอย่าไปพูดชื่อเขาเลยใช่หรือแบบบางทีแบบแกล้งกันอยู่หลังกล้องทั้งที่พวกเขาถ่ายกันอยู่นะ ซึ่งผมว่าต้องคีปหน้าซีเรียส ต้องแบบว่า ใช่ วิ่งตลอดเวลา ผมจะแกล้งทำให้พวกเขาหลุดให้ได้ตอนนั้นน่ะด้วยความเป็นเด็กอะไรเงี้ยครับก็เล่นกับพี่ออฟมีการแบบพี่สิงห์ถ่ายอยู่ก็ถอดเสื้อแล้วก็วาดโดเรมอนตรงพุงให้พี่สิงห์ดูโดเรมอนอย่างเงี้ย พี่ ตอน มั นั้นมันเป็นอย่างนั้ สุด นจริง ๆไปเลยจริงๆเพราะว่าโชคดีที่ก่อนหน้านั้นผมแบบฝึกกั้นขำหรือว่าฝึกจริงๆ เพราะว่าเคยก่อนหน้านั้นเป็นพี่วาของมหาลัยมันโดนฝึกมา ต้องให้เข้ม ใช่ก็เลยแบบโอเค เราก็เลยกั้นขำได้ก็เลยไม่มีปัญหา แต่ว่าถามว่าสมาธิก็แบบซีนมันซีเรียสอะพี่แต่ข้างหลังกล้องก็คือแบบ โหข้างหลังเล่นกันกระเจิงเลยครับกระโดดขี่คอบ้างแลบลิ้นปิ้นตาบ้างคือโจทย์ของพวกผมคือทำยังไงได้ให้พวกเขาหลุดอ่ะ ผมถึงบอกอะว่าพี่ฤทธิ์อะใจดีกับพวกเรามากไป คือปล่อยเหรอหมายถึงว่าแบบว่าเต็มที่
คือมันคือพวกพี่เขาก็ไม่ได้หลุดทำให้แบบทุกอย่างมันช้าขนาดนั้นด้วยแต่ว่ามันทำให้บรรยากาศในกองมันสนิทกันเร็วมากเลยครับมันทำให้แบบพวกเราแบบไปด้วยกันช่วยกันแสดงช่วยกันแนะนำช่วยอะไรอย่างเงี้ยมันสนิทกันเร็วมากละลายพฤติกรรมกันแบบภายในแบบไม่กี่คิวอ่ะนักแสดงทั้งเรื่องก็สนิทกันแล้วอ่ะ ใช่ ใช่ แล้วเราชอบฉากไหน ถ้าพูดถึงความทรงจำในโซตัสอะ ฉากไหนล่ะครับ ชอบรู้สึกว่าชอบซีนเนี้ยหรือชอบประโยคไหน เพราะมันก็จะเป็นมีม จำไม่ได้ใช่ไหม ประโยคเด็ดผมอะจำขึ้นหัวอยู่แล้ว ไม่มีซีนที่เป็น ที่ถ้าในสมัยนี้มันเรียก MVP อ่ะที่สุดว่าปอกต้องมาต้อง คือของผมมี2ซีนน่ะคือซีนจับพี่ทำเมียแหละยังไงก็ต้องเป็นซีนนั้น1ซีนแล้วแน่ๆกับอีกซีนหนึ่งคือซีนวิ่งรอบสนาม54รอบซีนที่วิ่งกลางฝนอะไรเงี้ยเป็นครั้งแรกที่นักแสดงใหม่ได้เจอฝนเทียมอ่ะพี่เข้าใจป่ะเราได้เจอฝนเทียมครั้งแรกอ่ะอ๋อ เขาถ่ายทำกันแบบนี้นี่เอง อ๋อนึกว่าแบบต้องรอฝนตกเว้ยอะไรอย่างเงี้ย ว้าวไป แต่ หม แบ ด บ ว้าวไปหมด ว้าวไปหมดแบบ ไม่มีครับตอนที่เรียนมอเกษตรเด็กคณะอะไร เศรษฐศาสตร์ครับ คนละเรื่องเลย ใช่เพิ่งได้เห็นแบบไอ้สลิงน้ำฝนครั้งแรกเลยแบบโอ้โหเจ๋งเหมือนกันว่ะมีฝนเทียมด้วย ทุกอย่างดูใหม่ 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 พี่อย่าถามพวกผมทุกวันนี้นะ แล้วพี่สิงห์อ่ะ ของพี่สิงห์ มันเป็นซีนหลักของผมอยู่แล้วซีนหนึ่งก็คือซีนจับพี่ทำเมียนะ คือทุกคนนะ แน่นอนอยู่แล้ว มันแมสจากซีนนี้เป็นส่วนใหญ่ แล้วสมมติอีกสักซีนหนึ่ง อีกสักซีนหนึ่งเหรอผมอีกซีนหนึ่งที่ผมชอบน่าจะเป็นซีนนึกไม่ กะเพราไข่ดาวไหมไอ้กะเพราไข่เจียวไหม ไม่มันจะมีซีนที่เบียวๆหน่อยอีกอย่างหนึ่งอ่ะที่บอกว่า ที่หัวใจของพี่อะไรนะเพื่อนๆทุกคนฝากหัวใจไว้ที่ผม หัวใจของเพื่อนๆทุกคนฝากไว้ที่ผม ครับแล้วครับ คือแบบผมมาย้อนดูอันนั้นอะแล้วผมรู้สึกว่า โคตรเบียวจะจัด พูดไปได้ยังไง มันเบียวมากโอ้พระเจ้า ใช่มันเป็นซีนก่อนที่จะเป็นวิ่งรอบสนาม54รอบนี่แหละ ใช่ก็เหมือนกับว่าคือทำไมเพื่อนถึงไม่มาทำไมเพื่อนถึงมาไม่ครบแล้วก็แบบแก้ตัวแทนเพื่อนอ่ะพระเอกมาก อ๋อแล้วก็อีกอันนึงไงที่ผมสั่งให้พี่ไปยืนบนโต๊ะแล้วตะโกนบอกรัก3 ครั้งอ่ะ ในโรงอาหารอ่ะ แล้วผมต้องตะโกนว่าอะไรนะผมลืม ตอนนั้นอะไรวะผมรักอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละให้บอกรักอะไรสักอย่าง ขอลายเซ็น เพื่อที่ขอลายเซ็นน่ะแล้วก็ขึ้นไปด้วยแบบมาดแบบเข้มๆนิ่งๆแล้วพูดแบบดุๆอ่ะอันนั้นก็เบียวนะ ไม่ได้เบียร์ธรรมดาก็คือต่อให้ทุกคนจะเห็นว่าเราถ่ายกันอยู่แบบนั้นน่ะคือเบื้องหลังจริงๆแล้วมันมีคนนอกอยู่ด้วยมันถ่ายในมอครับถ่ายในมหาลัยนอกจากพี่ๆเอ็กต้าแล้วเนี่ย นักศึกษาทั่วไป ใช่ก็มีแล้วก็คนนอกที่แบบว่าเข้ามาทำธุระในมอก็มี เขาก็เดินผ่านไปผ่านมาเขาเห็นแล้วเป็นไง แล้วผมก็ต้องอยู่อย่างเงี้ยประมาณหลายเทคอยู่เหมือนกันเพราะว่าการถ่ายทำมันย้ำหลายเทคอยู่แล้วโอ้ตะโกนขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็เด่นเดียว เขินนะ แล้วนึกสภาพผมว่าผมแบบชอบเก็บตัวนิดนึงแล้วต้องทำอะไรแบบเนี้ยก็ค่อนข้างขืน แล้วพี่ าก ไม่ชอบซีนค้นใจเหรอประกวดดาวเดือน โอ้พี่สิงห์ อันนี้ก็เป็นพอยต์ใหญ่นะ พี่สิงห์ร้องเลยร้องวันเนี้ย โอ้ย พี่จะไม่ให้ผมเก็บไว้ในคอนเสิร์ตหรอ แสดงว่าเราได้เห็น ฮะผมเพลงเนี้ยเปิดเผยได้ เพลงเนี้ยผมมั่นใจว่าผมจะต้องขอเอากลับมาในคอนเสิร์ต ทำทุกวิถี ให้ได้ ทาง ใช่ เพื่อให้ได้ร้อง ยังไงผมก็ต้องทำให้ได้ร้องได้แน่เพลง ไม่ นี้ หมายถึงว่าไม่ได้ร้องในคอนเสิร์ตนี้ร้องให้เพี้ยนไม่ใช่ ร้องให้เพี้ยน อันนี้ ร้องให้เพี้ยน อะไรจะร้องยังไงร้องให้เหมือนเมื่อ10 ปีที่แล้ว10 ปีที่แล้วก็คือมันเป็นการถ่ายซีรีส์เราไม่รู้ว่ามันจะมีร้องเพลงครับผมเขาที่เราอ่านคร่าวๆมันเป็นนิยายซึ่ง ไม่ต้องเท้าความร้องเลยเขาให้ร้อง หูตอนนั้นเป็น จำเนื้อได้ จะเอาดวงใจฉันคนใจเธอ เหมือนแบบเป็นปรับคีย์ไม่ถูกแล้วพยายามแบบพยายามหาช่องแล้วก็เธอมันอยู่อย่างเงี้ยแต่ว่าคือของจริงอ่ะเขาก็พยายามปรับให้มันไม่เถอขนาดนั้น แต่มันก็ยังเถออยู่ คีย์นั้นจะกลับมาไหมคะ คีย์น่ะจะกลับยังจะกลับ จริงมืออาชีพแล้วจะมาเหินเหน่อไม่ได้ มาเอางี้ดีกว่า มันมีหลายเถอไงไปด้วยแล้วมันมีหลายเถอพี่ก็เอาเถอนั้นนะเก็บไว้สุดท้ายซะหน่อยให้เขาคิดถึง พี่เอางี้แล้วกันผมการันตีได้อย่างหนึ่งว่า จะเพี้ยนให้เพราะที่สุด ไม่เขากังวลในคอนเสิร์ตนี้จริงจะอยู่บนเวทีครบหรือเปล่าไม่ใช่
เราเสร็จปุ๊บมายืนถ่ายรูปแล้วก็อย่างเงี้ยมันอย่างงี้หรือเปล่า ทำไมพี่รู้แผนผมอ่ะ เออทำไมมันถึงต้องมีคอนเสิร์ตนี้เพราะอะไรมันเกิดจากอะไร ก็มันครบ10 ปีพอดีครับแล้วก็อันนี้อยู่ๆถามเรา ไม่ไงมันต้องโยงเลยมันต้องอย่างนี้เลย ทำไมถึงต้องมีคอนเสิร์ตครั้งนี้ มันเกิดจากอะไรมันเกิดจากอะไร หนึ่งคือครบรอบ10 ปีของโซตัสพอดีแล้วก็ แฟนๆเขาก็แบบคล้ายๆกับว่าเซเลบรตกันครบ10 ปีอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบเขาย้อนภาพเก่าๆหรือว่าเหมือนแบบแต่ละคนก็แชร์เรื่องราวที่ได้เจอกับโซตัสเดอะซีรีส์เป็นครั้งแรกอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันผ่านเวลากันมานานมากพอสมควรแล้ว ก็มีโอกาสได้เข้าไปคุยกับพี่ถากันตอนที่พี่ถาบอกว่าเขามองว่าอยากจะลองทำโซตัสครบรอบ10 ปีก็เลยเกิดเป็นคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมา คืออยากรียูเนี่ยแฟนๆด้วย เพราะว่าผมว่าแฟนๆเขาตั้งแต่ยุคนั้นมาจนถึงยุคนี้หลายๆคนเขาก็กระจายตัวกันไปตามที่ต่างๆแล้วใช่เติบโตกันไปบางคนมีภาระหน้าที่มีครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆก็กลับมาเจออีกครั้งหนึ่งผมว่ามันไม่ใช่รียูเนียนแค่เฉพาะพวกเราด้วยอ่ะมันรียูเนียนแฟนๆด้วยที่เขาได้มาเจอกันอีกรอบนึงอะไรเงี้ยแล้วก็สมัยนั้นแบบแต่งตัวตามธีมอ่ะมันสนุกมากเลยนะ แล้วเราจะได้เห็นแฟนคลับใส่ช็อปอีกเลยเงี้ยบางคนแบบแต่งเป็นชุดไทยบ้างบางคนแต่งชุดนิสิตบ้างชุดช็อปบ้างหรืออะไรแบบเนี้ยครับแล้วก็แบบมันเป็นบรรยากาศเก่าๆที่แบบเมื่อก่อนเราเจอกันบ่อยมากบรรยากาศแบบเนี้ย ผมชอบบรรยากาศที่ทุกวันนี้มันเพิ่มขึ้นมาอย่างหนึ่งคือเวลาแบบมีโอกาสได้เจอแฟนคลับที่ไม่ได้เจอกันนานๆน่ะเขาจะอัปเดตชีวิตหนูแต่งงานแล้วนะเรียนจบแล้วนะ มีลูกแล้วนะ จริงมันเริ่มเป็นวัยแล้วด้วยนะบางคนแบบไม่เพราะเราสองคนจะมีโจทย์หนึ่งที่แบบแฟนๆไอ้นี่คือใส่ชุดรับปริญญามาถ่ายรูป อ๋อใช่ มันเริ่มจากเขารับปริญญาคิดรับปริญญาป่ะ ไม่ใช่มันเริ่มจากว่าแฟนคลับนี่แหละรับปริญญาก่อน อ๋อ ใช่แล้วตอนนั้นก็เลยแบบคิดกดขึ้นมาอยากหาอะไรทำเฉยๆครับก็เลยว่าใครรับปริญญาสามารถแบบมาถ่ายแบบ1:1ได้เลยตอนนั้นน่ะคิดเบเนฟิตเองไม่รู้ด้วยนะว่าสิ่งนี้เรียกเบเนฟิตด้วยซ้ำใช่ก็เลยแค่คิดว่าใครเรียนจบเราดีใจด้วย ก็แบบว่าใส่เสื้อช็อปมาถ่ายกับผมได้เลยว่าผมจะอยู่ที่ไหน แบบมาตามงานนั้นตามงานนี้อะไรเงี้ยครับแล้วอยากมาก็มาได้เลยอะไรเงี้ยครับกลายเป็นว่าก็เริ่มบอกให้พี่สิงห์แบบเฮ้ยเอาแบบนี้กันไหมแบบบ้านคู่เราบ้านเดี่ยวเราแยก ก็ถ่ายคู่ ก็เป็นแบบนี้ไปเลยอะไรเงี้ยครับก็เลยกลายเป็นว่าจะทำต่อเนื่องยาวนานมา10 ปีเลยใช่ครับทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่เหมือนเดิม ใช่อันนี้เรายังสามารถคีปเก็บไปได้อยู่ก็คือทุกคนที่เรียนจบไปแล้ว ถ้าจบไปแล้วคุณยังไม่เคยแบบมีถ่ายรูปกับเราแล้วถ้าคุณยังคิดว่าคุณมีชุดคุยสามารถถ่ายกับเราได้อยู่ก็มาถ่ายอย่างเงี้ยมันมีกิจกรรมบางอย่างที่เราก็ห่างหายไปเหมือนกันเช่นเมื่อก่อนจะมีเช็คชื่อจะมีของผมก็จะมีกอดแบบกอดแฟนคลับก่อนโควิดนะครับผมก็จะแบบโอ้ยเมื่อก่อนทำกิจกรรมกับแฟนคลับเยอะแต่ว่าเช็คชื่อยังมีอยู่ทุกวันนี้แบบว่าเวลาแบบสมมติได้ไปร่วมงานที่ไหนอย่างล่าสุดที่เราไปของคลินิกใช่ก็ก่อนกลับบ้านก็จะแบบแท็กให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยครับแล้วก็ค่อยแยกย้ายกันกลับบ้านใช่คือมันเป็นแบบเนี้ยมานานมากๆก็เลยยังคงอยากให้มันเป็นแบบนี้ต่อไปนะตอนนั้นคิดไหมว่าเราซีรีส์เราสองคนจะดังขนาดตอนนั้นอะเลยวันที่ซีรีส์ออนจนวันที่แบบไปแฟนมีต่างประเทศอะไรเงี้ยเคยคิดไหมโอ้โหยิ่งแฟนมีต่างประเทศไม่มีในหัวเลยครับคือตอนนั้นน่ะเราแค่คาดหวังว่าให้มีที่ออนด้วยซ้ำตอนนั้นคิดว่าจะไปจบใน YouTube ด้วยนะตอนแรกอ่ะใช่จริงๆจนสุดท้ายแบบได้มาออนแอร์ในช่องก็ดีใจมากๆแล้วได้มาทำงานที่ตึกแกรมมี่ชั้น30ก็ดีใจมากๆแล้วจนวันที่ออนแอร์ EP แรกอ่ะแล้ว Instagram แตกเลยอ่ะมันเพิ่มขึ้นมาแบบ200,000 กว่าฟอลภายในตอนเดียวอะไรเงี้ยตอนนั้นก็ตกใจมากเลยครับว่าแบบนี่มันคือเรื่องอะไรเงี้ยมันใหม่มากก็เลยถ้าแฟนมีตนี่ยิ่งไม่ได้คาดคิดเลยไม่ได้คิดเลยจริงๆครับเพราะว่าสุดท้ายตอนนั้นน่ะ Twitter ยังเล่นกันไม่เป็นเลยอ่ะใช่ IG ผมยังเล่นไม่ค่อยเป็นเลยตอนนั้นน่ะก็เลยแบบว่าไม่รู้เรื่องว่าที่แบบว่าเขาพูดถึงกันว่าแท็กมันขึ้นหลักแสนอะไรพวกนี้คือไม่รู้เรื่องเลยจนกระทั่งไปแฟนมีตหรือว่าไปเจอแฟนคลับที่อื่นน่ะก็เลยรู้ว่าจริงๆแฟนคลับเยอะพอสมควรย้อนกลับไปวันที่ไปแฟนมีตครั้งแรกที่ต่างประเทศยังจำภาพนั้นได้จำได้ครับจำได้แม่นเลยทำอะไรเราต้องทำอะไรบ้างไปที่ประเทศหางโจวไปที่ประเทศจีนเมืองหางโจวใช่ครั้งแรกแล้วก็พี่ถาไปด้วยจำได้ว่าตั้งแต่สนามบินลงมาเลยก็ว้าวไปหมดแล้วที่แฟนคลับมาต้อนรับเพราะตอนนั้นยังไม่มีกฎห้ามแฟนคลับตามที่สนามบินทุกคนสามารถทำอะไรก็ได้ฮะตามสบายเลยใหม่หมดใช่ครับแล้วก็ตอนนั้นเรายังไม่ได้เตรียมความพร้อมว่าเราจะต้องเตรียมพี่ๆกาดไปด้วยก็คือไปกันเองเราไม่รู้ว่าเราจะไปเจอกับอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็ตั้งแต่สนามบินจนไปถึงโรงแรมก็จะมีแฟนคลับมาตามไปด้วยตลอด คือเขาอยากเจอเราอะไรอย่างเงี้ยครับมันเหมือนในหนังที่เราดูในซีรีส์อ่ะจนแบบมันมาเกิดขึ้นกับเราก็ตกใจนะ แล้วก็ผมจำได้เลยว่าหลังจากจบงานเสร็จปุ๊บเขาพี่ที่พาเราไปอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเขาพาเราไปกินข้าวเย็นบนเรือ ใช่ผมชอบมากเพราะว่าบรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีมากแล้วก็ลอยไปกับน้ำหางโจอะไรเงี้ยแล้วก็พี่ถากินไวน์เมาก็เงี้ย อันนี้ ไรอยู่ อันนี้คือพอยอันนี้คือพอย เป็นครั้งแรกที่เห็นพี่ถาเมาอ่ะคือผมว่าพี่ถาเองเขาก็ เมาเรือเมาเรือ เมาไวน์นี่แหละทุกคนแหมพี่ถาอายุเท่าไหร่แล้ว 29-30 สิงหานี้ไม่มีคิดแล้วนะครับ ก็ครับไม่เป็นครั้งแรกที่เหมือนเราก็ได้ร่วมจอยกับทุกๆคน แล้วก็พี่ถาก็คงก็รู้สึกว่านี่เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จด้วยก็เลยเซเลบรตไปด้วยกัน เขามีอะไรพูดมาพี่ถามพอรู้สึกว่า พอตอนที่เขาลงไปแล้วเห็น หมายถึงตอนที่เขาเมาแล้วเขาพูดอะไรบ้าง ไม่ใช่ ย้ำจังวะ ความคิดสิ่งสำเร็จอะเขาได้พูดอะไรกับเราไหมเพราะว่าเหมือนตอนนั้นที่เขามาร่วมให้เซ็นเหมือนเขาก็ต้องเสี่ยงเหมือนกันว่ามันจะดังไม่ดังอะไรอย่างเงี้ย เหมือนตอนนั้นคิดแต่ขี้แงมากพอแบบจบงานพูดขอบคุณแฟนคลับเนี่ยคิดจะร้องไห้ตลอดแล้วคิดจำได้ว่าพี่ถาร้องไห้ด้วย ตอนที่เข้ามาในห้องพักนักแสดงอะไรเงี้ยตอนที่แบบมันจะมีทำเบเนฟิตที่แบบว่าแท็กมือกันหรืออะไรเงี้ยครับแล้วคิดก็เห็นว่าพี่ถาเขาก็แบบเขาก็น้ำตาซึมนะเขาบอกก็เข้าใจอะว่าแบบว่าเราไม่ได้คาดหวังว่าจะมีคนรักเราเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกเขาภูมิใจแทนอะไรเงี้ยครับพี่ถาร้องไห้ด้วยเลยใช่วันนั้นจำได้ แล้วก็เหมือนถูกอย่างที่พี่ออฟบอกจริงๆว่าตอนนั้นอะตอนเราไปอะ PR คนแรกคือพี่ถาเขาก็จะไปพร้อมเป็นทุกอย่างคือพี่ถาเขาจะแอบเอาโทรศัพท์ snap ทุกอย่างไว้ตั้งแต่เราลงมาจากเครื่องบินเลยอะไรเงี้ยครับเพราะจะ snap ถ่ายลงไปซึ่ง PR คนแรกคือพี่ถาจริง ฟุตเทจที่ทุกคนเห็นในการโปรโมทซีรีส์หรือว่าใช้ในคอนเสิร์ตโซตัส10 ปีเนี่ย มุมกว้างนี้เหรอบ างทีก็มาจากพี่ถา ใช่มาจากกล้องพี่ถาเลย ซึ่งเราอาจจะได้เห็นภาพนี้บนเวที ซึ่งไม่รู้ ต้อ ว่าง ให้เครดิตด้วย เป็น นะ มุมไหนต้องให้เครดิตด้วยห้ามไปลบลายน้ำเขาทิ้งนะ ถ้าลงรายน้ำ ลบลายน้ำทิ้งโดนนะ เขาติดลายน้ำไว้ด้วยเหรอ ไม่ได้ติด เขาขึ้นจอว่าอันนี้เป็นรูปที่พี่ถาถ่ายต้องให้เครดิต ต้องให้เครดิตด้วยห้ามลบม นอกจากร้องเพลงมีอะไรอีกในคอนเสิร์ตนี้ ที่เราวางไว้ที่เราสึกนำเสนอโปรเจกต์พี่ถาไปต้องพี่ถาเป็นอย่างนี้มีอะไรบ้าง คือตอนนี้เสนอดับแรกไปครับคอนเสิร์ตจะแบ่งออกเป็นโหย สปอยใช่อะ เอาที่เราอยากท มันจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับในซีรีส์ที่ทุกคนชวนคิดถึง แล้วก็จะมีโชว์ที่ทุกคนคิดถึงที่ไม่ได้เกี่ยวกับในซีรีส์ แล้วก็จะมีพาร์ทปัจจุบันของทุกๆคนที่ณวันนี้ทุกๆคนเป็นยังไงกันบ้างแล้ว เพราะว่าผมรู้สึกว่าแฟนๆน่ะเขาอยากเจอกันสมายเขาอยากเจอฟุกแต่เขาก็ไม่ได้อยากเจอแต่เปรมวาดเขาอยากเจอกันสมายกับฟุกจริง ๆ ว่าเขาเป็นไงบ้างทุกนี้ทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยน้องนีนอย่างเงี้ยตอนนี้เป็นเจ้าสาวป้ายแดงแล้วนะคะอะไรเงี้ยเขาก็คงอยากพูดคุยกับนักแสดงในพาร์ทปัจจุบันด้วยที่แบบไม่ได้อยู่แต่ในซีรีส์อย่างเดียวอะไรเงี้ยครับ มันก็เหมือนกับเวลาแฟนคลับมาอัปเดตกับเราว่าชีวิตตอนนี้ทำอะไรบ้าง ฉันได้เป็นหัวหน้าคนแล้วเรียนจบแล้วอะไรเงี้ยมันก็พอเราขึ้นเวทีถ้ามีโอกาสเราก็อยากพูดคุยกับเขาบ้างว่าในตอนนี้ชีวิตเราเป็นยังไงบ้าง ใช่ ำอย่างการสมายฟุกบอกเขาเป็นเรือผีเขามาคิดสิ่งก็ไม่ได้เกิด คิดสิไม่ได้ ผ เกิ ม ด เชื่อแบบนั้นผมได้เห็นด้วย เขาพูดมั่นใจมากเลยนะทั้งคู่เลย จริงๆว่าถ้าเปรมวาดมีภาคต่ออะ เออ ก็คือคิดสิ่งเป็นเพียงแค่บันไดให้เขาเหยียบขึ้นไป ใช่เหรอ ใช่ ทำไมมันมีมวลหรือมันมีเคมีเหรอ โหยิงตอนนั้นเคมีโหดมากนะ โหดมาก เพราะว่าซีนที่คนจิ้นที่สุดอะของเปรมวาดไม่มีอะไร ไม่มี เล อะไร ย เลย เดินผ่านกันแค่เนี้ยแล้วหันกลับมามองเฮ้ย เออ คุ้นๆว่ะเฮ้ยไปต่อดีกว่า แค่นี้เลย แค่นั้น โอ้โหสนั่นมากแค่ซีนนั้นซีนเดียวเคมีมาเลย เราเล่นทั้งหมด12 EP โอ้โห2 ซีซั่นด้วย 2 ซีซั่นด้วย ยังสู้มันเดินเฉียดกันแล้วเดินจากกันไปไม่ได้เลย พอมีหน้ามันไขนั่นน่ะ ใช่โอ้โห เออ เราจะเป็นเพียงบันไดให้เขาเหยียบขึ้นไปเท่านั้นเองพี่สิงห์ เหี้ยนะ จริง เรารู้สึกกับแฟนคลับเขาก็ยังตามเรามาจนถึงวันเนี้ยจนเป็นคิดสิ่งเขาก็ยังอยู่กับเราโดยที่ จริงขอบคุณครับมันมีซีนหนึ่งที่มันมีครั้งหนึ่งตอนสตาร์ลิมปิกอะที่เราเอาโซซัสโซเซกลับมาร้องแล้วก็เป็นซีนเกี่ยวเราไม่ได้คาดหวังว่าคนจะกรีดเยอะขนาดนั้นมันทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อโอเค ทุกคนเนี่ยที่วันเนี้ยเป็นแฟนคลับอยู่ในหลาย ๆ บ้านนะเขาก็คงเคยดูโซตัสมาจริง ๆ อะไรเงี้ยครับเพราะไม่งั้นเขาจะไม่เข้าใจนะว่าอันเนี้ยคืออะไรอะไรเงี้ยครับแต่กลายเป็นว่าพอเราทำซีนเนี้ยเราทุกคนกรีดให้เราอะแปลว่าแรกเริ่มเดิมทีก็คงต้องเคยเบียวโซตัสกันมาก่อน เริ่มต้นจุด เริ่มต้นของทุกคนคงได้ผ่าน อยู่แต่ละด้อม ใช่ก็คงได้ผ่านโซตัสกันมาก่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้รู้สึกโอเค
แล้วยุคหนึ่งทุกๆคนก็เคยรู้จักกับพี่อาทิตย์ก้องภพมาอะไรเงี้ยครับก็ดีใจนะคือวันเนี้ยไม่ว่าทุกๆคนจะกระจายตัวไปไหนหรือว่ามีภาระหน้าที่รับผิดชอบอะไรของตัวเองเนี่ยคือเราโอเคมากๆเนอะเพียงแต่แค่ว่าแบบทุกครั้งแบบได้กลับมาเจอกันบ้างทักทายกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแค่เนี้ยพอเลยอะ ก็คอนเสิร์ตในครั้งนี้ครับบอกเลยว่าคุณไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนคลับคริสสิงโตแต่ว่าแน่นอนว่าคุณเป็นแฟนคลับของอาทิตย์ก้องภพและโซตาเดอะซีรีส์แน่นอนก็ถ้าเกิดว่าทุกคนคิดถึงอ่ะมาหาอาทิตย์กับก้องภพได้นะครับผมมาอัปเดตกันว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วก็มาดูกันว่าตอนนี้อาทิตย์กับก้องภพเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ครับ 10 ปีแล้ว เวลาที่คนเขาเรียกเราว่าตำนาน ระหว่างตำนานกับเสาตึก เพราะเดี๋ยวนี้ทุกคนจะเรียก เมื่อก่อนเป็นตำนานตอนนี้เป็นเสาตึก ตอนนี้เป็นเสาตึกไงรู้สึกไงอ่ะ รู้สึกนาน มันคือตำนาน รู้สึกว่านานรู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็ว รู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วเพราะว่าความรู้สึกต่างๆ ที่มันผ่านมา ผมยังไม่รู้สึกว่ามันผ่านไปนานขนาดนั้นเลยอ่ะมันเหมือนมันเพิ่งเกิดเมื่อไม่นานมานี้เองอะไรเงี้ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะตั้งแต่แบบก่อนโควิดเลยด้วยซ้ำหรืออะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอคนเริ่มเอาคำพวกนี้มาพูด เราเลยมานั่งคุยกันเองว่าแต่จริงๆอ่ะมันก็ผ่านมานานมากเลยนะมันมีเจเนอเรชันใหม่ๆขึ้นมาจนแบบนาน รู้สึกว่ามันนานเหมือนใช้ชีวิตอยู่ดีๆ แล้ววันหนึ่งก็โดนแปะปึ๊กอ่ะตำนานเนอะ เหมือนใช้ชีวิตอยู่เฉยๆแบบทำงานวนไปแล้วก็ทำนู่นทำนี่อยู่ๆมาวันหนึ่งทุกคนก็หันมาแล้วก็บอกอ้าวพี่แล้วก็ยกมือไหว้กันหมดเลยครับผมอย่างน้องๆในค่ายที่เข้ามาใหม่เขารู้จักโซตัสไหมมีที่รู้จักและไม่รู้จักครับเพราะว่าที่ไม่รู้จักเนี่ยเกิดไม่ทันอันนี้เรื่องเขาเกิดทันแต่เขาอาจจะยังไม่ได้มีโอกาสได้รับรู้ไม่เกิดไม่ทันเกิดไม่ทันจริงเอาอย่างน้องสิงห์อายุ16 6 ขวบเขาเจอเราก็ทำบอกว่าคือผมว่าเขายังไม่ได้แบบอยู่ในวัยที่จะเสพสื่ออะไรแบบนี้ผมเลยตีว่าอันเนี้ยเรียกเกิดไม่ทันเฮ้ยเดี๋ยวใช่ไหมมารุโกะใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยดูการ์ตูนอะไรอย่างงี้อยู่เลยดูแบบว่าอะไรแบบในวัยของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับเขาคงยังไม่ได้แบบมารู้จักว่า BL คืออะไร GL คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าผมเลยตีว่าฟิลนี้สำหรับผมเรียกว่าเกิดไม่ทันนะใช่แต่ทุกคนต้องรู้จักพวกเธอไงเพราะว่าทุกคนเดินเข้าตึกจะต้องเห็นเสาตึกไงอันนี้ยกความดีความชอบให้กับแฟนคลับแล้วก็จริงหรือมันไม่ใช่ความดีความชอบที่เขาเรียกเราเสาตึกเพราะแฟนคลับซื้อได้เลยก็ได้ไงเพราะว่าเสาเนี้ยเขาจองนานมากเลยนะคนอื่นเขาอาจจะมาจองก็ไม่ได้นะครับไอเสาที่ซื้ออยู่เนี่ยใครเป็นคนต้นคิดคนแรกนะที่ว่าจะแรปเสาตึกเนี่ยใครคิดก็เราน่าจะแฟนคลับเธอต้องเลือกนะว่าเธอจะเลือกแรปเสาตึกไปตลอดทั้งปีหรือให้เขาแรปตึกอีกเขาจะแรปยันตึกผมว่าเสาตึกรวมกันทั้งปีก็น่าจะได้ตึกแล้วแหละเขาจองข้ามปีนะจ๊ะอย่างนี้แหละหรือว่าฉลองครบรอบแรปตึกอีกทีป่ะล่ะคนอื่นก็เป็นเพดานเขาเป็นผนังเขาเป็นฝ้าเอาแล้วเขาไม่ได้จองปีเดียวประเด็นพี่ไม่เคยเห็นมันถ่ายไปจากข้างหน้าตรงเขาทำงานอะไรสนใจรับหรือเราจะมีอะไรแนะนำให้เปลี่ยนรูปมาหรือว่าอัปเดตรูปไหนอะไรยังไงไหมช่วงนี้พยายามคือเราต้องให้ความร่วมมือเขาด้วยเพราะว่าช่วงนี้จะเริ่มถ่ายกันเองใช่นี่เดือนนี้เดือนอะไรฮะเดือนนี้เดือนอะไรเดือนนี้เดือนกรกฎาคมเดือนนี้มีวันเกิดใครวันเกิดคนสิงโตแล้วมันจะไม่มีโปรเจกต์มันเกิดได้ยังไงเจ้าของเกิดอย่าทำหน้างงคุณรู้แล้วผมนี่ทำตัวเหมือนผู้จัดการข้างนอกเขามากนะอันนี้ผมขอพูดหน่อยนะวันเกิดเขาแท้ๆนะผมเนี่ยต้องโทรไปพี่เอาคิวมาอาทิตย์แรกของเดือนกรกฎาคมแล้วเขาก็ให้คิวมาปุ๊บเลือก3 วันนี้ได้หมดผมก็ต้องไปจิ้มมาแล้วก็ไปดีลกับทางสตูไปดีลกับทางช่างภาพว่าโอเคพี่สิงห์จิ้มมา3คิวนี้เอาคิวไหนโอเคคิวนี้กลับมาถามพี่สิงห์ใหม่พี่สิงห์คิวนี้ได้ไหมได้ล็อกเสร็จปุ๊บผมต้องไปทำเบรกดาวโอเคเดี๋ยวถ่ายเซตนี้อย่างนี้อย่างนั้นแล้วก็เอาก๊อกทั้งหมดนั่นน่ะแชร์ลงในนั้นมีพี่น้ำอยู่ด้วยแล้วบอกโอเคอย่าลืมสิ่งนี้นะเดี๋ยวเราต้องเตรียมตัวทำอย่างนี้ซึ่งพี่น้ำพยายามสิ่งอีกทีนึงว่าใช่ให้พี่น้ำอยู่ด้วยไม่คือตอนแรกเขาติดต่อมาว่าจะให้ไปถ่ายโปรเจกต์วันเกิดซึ่งสิงห์บอกไปแล้วว่าไม่ถ่ายถ้าถ่ายคนเดียวไม่ถ่ายทำไมมันไม่จำเป็นใช่เป็นตัวจริงถ้าถ่ายสิงห์คนเดียวไม่จำเป็นคือถ้าถ่ายคู่อ่ะแล้วค่อยพ่วงสิงห์ไปบ้างอันนั้นไม่ติดถ่ายพี่สิงห์พ่วงคู่วันเกิดคุณค่ะกำลังจะบอกว่าถ้าสงสัยว่าวันเกิดคุณ
คุณแล้วคุณจะบอกว่าถ่ายคู่ทำไม มันไม่ได้มันเกิดคิดสิ เออ มันเกิดสิง มัน โต เกิ ปั ด ช สิง ญา โตทำไมต้องมีคิด ไม่เพราะว่าช่วงหลังๆนะครับเราจะมีแบบถ่ายตามเทศกาลต่างๆ อยู่แล้วที่เป็นคู่กันอะไรอย่าง วัน เงี้ เกิด ย คุณก็คือเทศกาลระดับของบ้านคู่เหมือนกัน เอางี้ จริงๆเราถนัดถูกถ่ายกว่าหรือถนัดโดนถ่าย เขาน่าจะชอบถ่ายมากกว่า โอ้ ใช่ไหม ผมชอบถ่ายมากกว่า บางทีเกิมเวลาโดนถ่ายนิดนึง แต่เราเป็นดารานะ แต่ไม่ได้ครับผมล็อกคิวเขาไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็ต้องมาด้วย มีเบรกดาวน์เวลาแบบเป๊ะรับรองเป็นแฟนเดี๋ยวได้เห็น คิดเป็น2 มาถ้าเจ้าของวันเกิดไม่มา มีฮะพี่เต้ยขับรถไปถึงบ้าน เออ เดี๋ยวผมตามแกขึ้นรถเองยังไงเขาก็ต้องมาเพราะว่าล็อกทุกอย่างไว้หมดแล้วนะครับ เมื่อเช้าพี่สิงห์เดินเข้าตึกเห็นอะไร เฮ็ด ไหม ชมพูใช่ไหม อ๋อ เป็นโปรเจกต์วัน ใช่ไหม เกิดของที่แฟนคลับทำให้ติดอยู่ตรงสุดทางเดินลิฟต์ครับผม เห็นไหมแฟนคลับเขายังทำให้เราเลยเราก็ต้องทำให้เขาบ้าง แล้วขอโทษนะครับ บ้านเราอ่ะบ้าน บ้านเรา บ้านหน่อยว่าบ้านแฟนคลับคิดสิงโตอะไรเงี้ยสรรหาที่แปะใหม่ๆ บ่อยมาก คือเดี๋ยวใหม่ละจุดนี้ไม่เคยเห็นทำไมมาได้ โผล่มาได้ยังไงทำไมมาจุดนี้ได้ แล้วก็ถ้ามันเกิดคิดเธอจะไปถ่ายด้วยไหม ได้ไม่ได้ติดเลย ไม่ ก็คือ ถามเขาก่อน คือเขาต้องถ่ายเดี่ยวของเขาถ้าเกิดว่าเขาไม่ถ่าย เพราะ เดี่ เรา ยว เป็นคนถ่าย แล้ว แล้วทำไมไม่คิดอย่างนี้กับวันเกิดตัวเองบ้างวะ ฮะ ก็ถูกแล้วนะ ไม่เพราะปกติผมไม่ถ่ายไง อ๋อโอเค ใช่โอ้แต่ผมไม่ถ่าย วันเกิดคิดคุณจะเป็นคนถ่ายรูป มาถ่ายด้วยแหละ มาถ่าย มาถ่าย มา ด้วย ถ่ายด้วยก็ได้แต่คือแบบว่าปกติผมไม่ได้ถ่ายแบบเป็นทางการขนาดนั้นผมถ่ายแบบถ่ายส่งให้เฉยอะไรอย่างเงี้ยครับ เอาหน่อยนะหาเรื่องได้เจอกันในวันเกิดไง วอร์มก่อนถึงวันจริง ไม่ถ้าจะเจออะนัดเจอที่แบบ2 คนก็ได้โทษนะทำไมต้องไปเจอคนเยอะ อันเนี้ยเจนซีแล้วอันนี้มันเจนซีแล้วไม่ได้แล้วมันเริ่มรู้สึกว่าพูดแบบ ประโยคเมื่อกี้อะบอกเล่า หรือ ชักชวน ๆบอก ชักชวน บอกแล้วผมเป็นการข่มกลับเฉยๆ เจนซีได้แล้วเนี่ย พี่ครับ เวลาเขาพูดอะไรอย่างเงี้ยพวกพี่อาจจะสนุก แต่ว่าเขาเอาจริงนะครับเขาเอาจริงนะ คนเนี้ยไม่เคยพูดเล่นๆนะ เขาเป็นคนชอบพูดแบบพูดไปเรื่อยมากเลยว่าพูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อย คือ ฝั่งนี้คือ อย่าเล่น ส่วนคนนี้ อยากให้เอกเขาทำแน่ โถ เอาไหมล่ะโซตัสคนมีแบบว่าโชว์150,000 พี่คิดเริ่ม ไม่ พี่ พูด คิ เล่ ด น เริ่มเองนะ เนี่ยทุกอย่างมันมาจากเขาพูดนะ ผมมาอยู่นิ่งๆตลอดเลย พี่คิด เขา เริ่มเอ เป็น ง คน นะ เสนอโปรเจกต์ในดับ ใช่ ผ่านแล้ว ทุ ต้ ก องดับ2 ทุกอย่างเขาเป็นคนเสนอมาแล้วผมก็ถ้าจะเอาก็เอา พูดเลยบอกเลยเนี่ยเดี๋ยวฝากเลยนะว่าให้แฟนคลับแต่งตัวตีมอะไรให้เตรียมรับแรงกระแทกยังไงแล้วคอนเสิร์ตนี้เมื่อไหร่ เอาก่อน เอาบอกก่อนนะ วัน หรือ ที่ ถ้าให้พี่คิดพูดถ้าพี่คิดพูดเราต้องทำตามคิดหมดนะ ตีม ปากสั่นแล้ว ไม่แต่ คอนเสิร์ตมีวันที่ 29 30 สิงหาสามารถซื้อบัตรได้ในวันที่ 5 กรกฎาคมครับเวลา 10 โมง ใช่ครับ ผม คอนเสิร์ตมี ทาง สอง ใช้ รอบ ทิกเก็ตเมเจอร์ อ่ะ ครับ ธี แล้ว ม ก็ทีมเนี่ยจริงๆอ่ะผมกับคริสอาจจะชอบเวลาที่แฟนคลับแต่งตัวสวยๆมาหาเรา แต่งตัวในลุคที่ตัวเองมั่นใจมากที่สุดดูดีมากที่สุดมาหาเรา คุณจะแต่งเป็นอะไรก็ได้ขอแค่คุณมั่นใจ ขอแค่คุณคิดว่าตัวเองสวยมาหาเรา พี่คิดละ ของแบบพี่สิงห์ก็โอเคครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครยังเก็บเสื้อช็อปเอาไว้อะผมอยากเห็นอีกเหมือนกันนะ ซีดแล้วก็ใส่ได้นะ ใช่มันเป็นซิมโบลิกของซีรีส์เราอ่ะก็เลยอยากให้ทุกคนใส่มาหรือว่าสมัยก่อนมันจะมีเมอร์ชันไดที่เป็นเกียร์ก็แค่แบบแค่นั้นเองเหมือนสมัยก่อนที่เราชอบทำกันแค่นั้นก็พอแล้ว สีเดิมแดงเลือดหมูตอนนี้กลายเป็นชมพูตุ่นก็ใส่มาได้ ซีเหรอเป็นพาร์ทเทล ก็ใส่มาได้ เป็นพาสเทล เราก็อยากเห็นเหมือนกัน ถ้าพี่ใส่อะไรไปแล้วถึงจะได้เห็น150,000 ผมพูดเล่นไม่เอาผมพูดเล่น ไม่อย่างนั้นมันเกิดสิ่งก็เป็นออเดิร์ฟนะให้คนรู้สึกแบบว่าตื่นพร้อมนะพร้อม ตื่นพร้อมคืออะไรครับ พร้อมไปว่าอุ้ยนี่เราจะได้เห็นของจริงบนเวที เธอต้องถ่ายเป็นเซตที่แบบไอ้นี่ล่ะ ทำให้เด็กแฮชแท็กทำให้เด็กมันดู ทำให้เด็กมันดูย้ำไปกินกดบัตรกันวันไหน พี่ตีช่วย อย่ากังวล พี่ตีช่วยชีวิต
กดบัตรวันที่ 5 กรกฎาคมนี้นะครับ เวลา 10 โมงนะครับ แล้วก็ เมเจอร์ทุกช่องทาง ใช่แล้วก็มาเจอกันได้นะครับ วันที่ 29 และ 30 สิงหาคมนะครับ ที่ ครับ Union Hall Union Mall ครับผม ครับ นี่ไงก็โซเอาเห็น150,000 อ่ะมาเรามาท้ากัน พี่ผมอยาก ถ้าโซเอาภายใน ไม่ผมไม่คุ้มบอกว่าขอคนนึกว่า โอ้ เออ 10 ปีนานๆทีมันมีหนนับอีกไป10 ปีอายุ40 เรามา ปี ท้า อะไร กันถ้าโซเอาภายใน1 ชั่วโมง1 ชั่วโมง เคลียร์ในสิ่งที่ตัวเองเคยพูดเล่นไว้ ย้ำบัตรเดินแล้วเนี่ยพี่คิดเอาดี โอ้โห ๆบอกแล้วว่าเธออย่าไปท้าเขา กระดุมหน้ามั่นใจมากเลยที่ต้องทำ เอางี้ว่าก็มาเจอกันเยอะๆ ไม่ได้ ได้ เรื่องปกติที่จะ เรา ตาย เป็นเจ้าของโปรเจกต์เราจะทำอะไรก็ได้คิด มา เที่ยวจริงดิ เอ้าพี่ก็ไม่ได้พูดเล่น ไม่ ถ้าขู่ไม่ได้ เอาอะไรก่อนผมยังไม่รู้เลยเนี่ย อะไรในสิ่งพูดแทนคิดในเสียงในหัวผมคิดพูดอะไรพูดไป แล้วอี150,000นี่คืออะไรผมยังไม่รู้เลยเนี่ยว่าตกลงมันมาจากไหน มันเริ่มมาจาก100,000ที่คุณเอามาจากไหนก่อน แล้วจะ100,000แล้ว เอางี้ว่าถ้าโซเอา2 รอบ ทุกคนจะเข้าใจว่า150,000คืออะไร พี่มันไม่มีเสิร์ชเพราะสุดท้ายแล้ว น้องมันคิดขึ้น ถ้าโซเอาภายใน1 ชั่วโมงจะได้รู้ว่า150,000คืออะไร 1 ชั่วโมงอะแฟนคลับต้องตีกับบอทด้วยนะครับ นี่เอาเสียงในหัวอีกแล้ว ไม่เป็นไรถือว่าเป็นคำท้าทายเดี๋ยวมันคือจะเป็นการเทสระบบแฟนคลับเราเอง โอเคเอาไปคิดก่อน ได้แล้วเขา แต่มีแน่นอน มีมันต้อง มีแน่นอนโซเอา เฉลย โอเค อยู่ดีๆก็เงียบกูงง เจอ เจ กันบนบัตร กำลังคิดถึงความคุ้มค่าอยู่ เจอกันบนบัตร เจอกันวันกดบัตรครับทุกคนแล้วก็ไปเจอกันวันคอนเสิร์ตครับ พี่อยากให้พี่สิงห์พูดประโยคที่เป็นบีมอันนั้นอะพี่จำได้ใช่ไหมที่เมื่อกี้เราพูดว่าเป็นฉากที่แบบทุกคนจำได้อะแล้วก็เป็นพี่คิดพูดก่อน ถ้าผมไม่ให้ ถ้าผมให้เกียร์นี้กับคุณจะทำไง ก็แย่งมาสิครับ แย่งยังไง ไม่หันหน้าเข้า เป็น มาก ล้องโฟกัส กล้องโฟกัสทิศกล้องหนึ่งรับหน้า เบียวอีกแล้ว กล้องหนึ่งรับแล้วกล้องหนึ่งรับแล้ว เดี๋ยวนี้เขินนะทำอะไรอย่างนี้แล้วนะจริงๆอะ พี่เพราะมา10 ปีมันเกิด เอ มาแล้วนะ อ พี่คิดก่อนครับ กล้องผม ถ้าผมไม่ให้เกียร์นี่กับคุณจะทำไง ก็แย่งมาสิครับ แย่งยังไงวะ ก็เขาว่ากันว่าของแฟน มันต้องจับพี่ทำยังไงก่อนนะ ไม่เป็นไรพูดไปเท่าที่เราจำได้ ก็แย่งแบบนะ ก็แย่งมาสิครับ ก็แย่งมาสิครับ ใช่เขาบอกว่าแย่งยังไงวะ ผมก็แค่จับพี่ทำเมีย ก็เขาว่ากันว่าของแฟนก็เหมือนของเรา ถ้าผมจับพี่ทำเมียเกียร์ของพี่ก็เหมือนเกียร์ของผม แล้วก็กระชากเสื้อโห เก่งนะจำได้ด้วยอ่ะ กว่าจะจำได้ผมต้องอีกเทคเหมือนกันนะเฮ้ย โอเคขอบคุณ นานมาก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ อยู่ดีๆก็เงียบกู พ่อเป็นบ้าเสียท่าแน่ เคลียร์ตัวเองเลยจ้ะบ๊ายบายครับ อาทิตย์ที่35เอาคิดหายมันคิดถึงเดิม